ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับทางร้านไอดูโมบายเซอร์วิสนะครับก็จะมานำเสนอนะครับอีกหนึ่งอาการนะครับก็รุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone 7นะครับเป็นรุ่น iPhone 7ธรรมดานะครับเป็นรุ่น iPhone 7นะครับดูตรงรูกล้องก็รู้นะครับหรือดูตรงบอดี้ก็รู้แล้วนะครับก็เครื่องนี้นะครับลูกค้านะครับแจ้งทางร้านมาว่านะครับตัวเครื่องนะครับมีอาการนะครับตัวเครื่องนะครับใส่ซิมเข้าไปแล้วใส่ซิมเข้าไปนะครับแล้วตัวเครื่องจะไม่มีสัญญาณนะครับใส่ซิมเข้าไปแล้วจะไม่มีสัญญาณนะครับแล้วก็เครื่องก็จะร้อนหน่อยๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับอันนี้ก็กำลังใส่ซิมของทางร้านนะครับเป็นซิมเทสของทางร้านนะครับมีสัญญาณปกติเนี่ยนะครับตะกี้เราจะเห็นตรงนี้นะครับขึ้นว่าไม่มีซิมนะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าไม่มีบริการแล้วนะขึ้นว่ากำลังค้นหาสัญญาณอยู่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับขึ้นอยู่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่ตัวเครื่องนะครับตอบสนองว่าตอนนี้ตัวเครื่องนะครับได้ใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่การตั้งค่ากันนะครับการตั้งค่านะครับผู้ให้บริการก็ขึ้นนะครับแถบผู้ให้บริการขึ้นนะครับแต่โดยปกตินะครับถ้าเครื่องมีสัญญาณนะครับตรงนี้จะขึ้นนะครับเป็นสัญญาณของผู้ให้บริการเลยนะครับเช่นTo Move D-Tag หรือ AS นะครับตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูการตั้งค่าไปดูทั่วไปนะครับเราไปดูมันนะครับเนี่ยนะครับตัวเครื่องนะครับเจอซิมแล้วนะครับเพราะว่า ICC ID นะครับมีตัวเลขขึ้นนะครับแสดงว่าเครื่องตัวนี้นะครับเจอซิมแล้วนะครับแต่ว่าภาคสัญญาณของตัวบอร์ดมันมีปัญหานะครับมันก็เลยทำให้เครื่องนะครับขึ้นโหมดนะครับกำลังค้นหาอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเรากดแบ็กกลับไปก่อนนะครับทีนึงเดี๋ยวเราเข้ากันตั้งค่านะครับมาดูตรงค้นหากันนะครับค้นหาผู้ให้บริการนะครับเดี๋ยวเราลองปิดการค้นหาอัตโนมัติดูนะครับว่าตัวเครื่องนะครับจะเจอไหมครับก็อาการนะครับของเครื่องตัวนี้นะครับของลูกค้านะครับอาการมาชัดเจนนะครับก็คือใส่ซิมไม่ขึ้นสัญญาณเลยนะครับอาการลักษณะนี้ถ้าเครื่องไม่เคยซ่อมมานะครับจริงๆมีโอกาสซ่อมได้อยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นไหมครับนี้ค้นหานานมากนะครับค้นหานะครับอันนี้เป็นหมวดที่เอาไว้ค้นหาเครือข่ายเองนะครับนี้ค้นหานานแล้วนะครับก็ไม่ขึ้นนะครับก็เครื่องตัวนี้นะครับผมเช็คคร่าวๆแล้วนะครับผมพบว่าตัวเมนบอร์ดมีปัญหาอยู่นะครับมี AC ช็อตอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ตัวเครื่องนะครับร้อนด้วยแล้วก็หาเครือข่ายไม่เจอนะครับตัวนี้ต้องซ่อมที่ตัวบอร์ดนะครับตัวนี้ผมคิดว่าระยะเวลาในการซ่อมนะครับถ้าเครื่องไม่เคยซ่อมมานะครับก็คิดว่าจะใช้ระยะเวลาในการซ่อมนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีจุดอื่นเสียซ้ำซ้อนอีกนะครับก็เดี๋ยวผมลองไปซ่อมดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับก็หลังจากผมแก้ไขตัวสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับก็รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่น iPhone 7นะครับที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ซิมตัวนี้นะครับที่ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับก็ขึ้นไม่มีบริการขึ้นกำลังค้นหานะครับอันนี้ก็คือผมซ่อมบอร์ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับบอร์ดนะครับรุ่นนี้เป็น iPhone 7นะครับแพรจะอยู่ด้านข้างนะครับแพรจอจะอยู่ด้านข้างนะครับอันนี้ก็เหลือกำลังเช็ครายละเอียดทั้งหมดอยู่นะครับก็กำลังจะไขน็อตนะครับก็ติดซิงค์อะไรก็เครื่องนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับบอร์ดหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับบอร์ดก็คือจะทำหน้าที่ทุกอย่างนะครับมันก็จะมี IC นะครับที่วางอยู่บนบอร์ดนะครับจะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับตัวนี้ผมก็เจอว่ามันมีจุดช็อตอยู่นะครับหรือจุดเสียอยู่นะครับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับขึ้นกำลังค้นหานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับใช้ซิมเดิมนะครับเครือข่ายขึ้นปกติแล้วนะครับขึ้น D-Tag นะครับอันนี้ใส่ D-Tag ไว้นะครับที่ผมอธิบายไว้นะครับเห็นไหมครับช่องผู้ให้บริการนะครับอันนี้ก็คือจะขึ้น D-Tag นะครับสำหรับเครื่องที่พร้อมใช้งานนะครับอันนี้ก็คือใช้งานได้ปกติมีสัญญาณปกติแล้วนะครับก็ถ้าลูกค้านะครับมีอาการลักษณะประมาณนี้นะครับตอนแรกนะครับจะขึ้นไม่มีซิมนะครับหลังจากใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับอาจจะขึ้นนะครับกำลังค้นหาขึ้นไม่มีบริการขึ้น no service นะครับหรือขึ้น searching นะครับสนใจอยากจะซ่อมกับทางร้านนะครับก็สามารถติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับทางร้านนะครับก็ชื่อร้านนะครับไอดูโมบายเซอร์วิสนะครับรับซ่อม iPhone iPad iMac นะครับแล้วก็ MacBook ทุกอาการเสียงนะครับ
ก็เบอร์ติดต่อผมนะครับ0891334450นะครับผมช่างเบียร์นะครับก็หรือว่าลูกค้านะครับจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดลูกศรนะครับชี้ลงนะครับที่ใต้ YouTube นะครับเพื่อดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ของทางร้านที่อยู่ในการส่งไปรษณีย์นะครับก็ยังไงนะครับถ้าลูกค้านะครับดูวิดีโอชุดนี้แล้วถูกใจนะครับก็ฝากกดถูกใจYouTube ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะครับยังไงวันนี้นะครับทางร้านต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ